นี้สูงไปเปล่าวะโอ้ยตอนนี้ดันออกมาแรงมาก ดันออกมาจนสายเอาไม่อยู่แก๊สข้างในเยอะมากเลยถ้ามันตีลงข้างล่างนี่เดี๋ยวมันก็จะไหม้ตัวมันเองนะแก๊สมันจะไหม้ ดูเปลวไฟด้วยนะไม่ใช่มันเท่าแล้วแต่ลูกนี่ น่าจะได้แล้วแหละเปลวออกแล้วเหรอ พอธรรมชาติแล้วบ้าง แต่เราต้องอุดนั้นให้อยู่ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงกับ15 นาที ตอนนี้โอ้โหพวยพุ่งตอนนี้เอาเชื้อเพลิงออกแล้วนะไฟมันติดเพราะว่าแก๊สมันพุ่งออกมาแก๊สออกมาจากข้างใน โอ้รอด แบบรุนแรงมากอันนี้มองไม่เห็นแต่ตรงนี้เห็นชัดเลยเป็นแก๊สยอดเลยอันนี้เดี๋ยวก็รอมันหมดของมันเองใช่ไหมเป่าไปโน้นเลยไม่น่าทำงอเลย ลม ถ้าตัดให้มันตรงอ่ะมันจะลงกลางอันนี้มันงอออกมันออกไปโน้นลมแรงด้วย แล้วก็รอให้มัน รอยมันดับ แก๊สหมดของมันเองแก๊สหมดก็แปลว่าได้ถ่านหมดแล้ว ให้มันเผาตัวมันเองแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอดูเผยพุ่งเลย โอ้ยถ้ามันไม่พ้นเนี่ยน่าจะเล็กกว่านี้เนี่ย น่าจะแรงกว่านี้อีกถ้ามันไม่รั่วออกข้างบน ติดแล้วครับพี่น้อง